ปมสวัสดีครับชาวฟิตเวย์นะครับวันนี้นะครับต่อจากภาพคลังสินค้านะครับผมจะพามาดูห้องลับห้องหนึ่งนะครับในคลังสินค้าที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกล่องดวงใจของฟิตเวย์เลยครับอันนี้เลยนะครับห้องลับห้องรับนะครับพร้อมไหมนะครับผมว้าววันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับวัตถุดิบนะครับที่เราใช้ในการผลิตนะครับวัตถุดิบแรกเลยนะครับก็คือเวย์โปรตีนนะครับในห้องนี้นะครับทั้งหมดข้างหลังผมนี่ครับมีเวย์โปรตีนมากถึง2ล้านปอนด์ครับ2ล้านปอนด์กลมๆนะครับคิดเป็นประมาณ30ล้านสกู๊ปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของเวย์โปรตีนเนี่ยคือนอกจากแหล่งวัตถุดิบที่น่าเชื่อถือแล้วคือวิธีเก็บนะครับในห้องนี้นะครับเราจะคุมอุณหภูมิให้อยู่ระหว่าง20 ถึง 21 องศาสำคัญมากว่าต้องอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ค่าความชื้นสัมผัสหรือค่า RH เนี่ยอยู่ประมาณสัก 60% นะครับผมจะพามาดูเลยนะครับผมว่าเจ้าแบมแดงก่อนมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมในอินกรีเดียนนั้นมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเวย์โปรตีนนะครับที่ผมได้พูดถึงไปตะกี้นี้นะครับเราก็ใช้จากเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์เกรด A นะฮะทั่วโลกเพราะว่าเวย์โปรตีนเนี่ยหลักๆจะมีอยู่2เกรดก็คือเกรด A กับสิ่งที่เราเรียกว่านันเกรด A เราสั่งแต่เกรด A เท่านั้นครับอันที่2เลยนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นรส rich ช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นหอมอร่อยนะครับดังนั้นเนี่ยโกโก้ครับโกโก้ก็คือเจ้าตัวช็อกโกแลตก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับเราเลือกใช้โกโก้อย่างดีนะครับผมจากประเทศสเปนคาโคองโปโวนะครับผมเป็นโกโก้แท้นะครับปลูกบนเทือกเขาสเปนนะครับรสชาตินี่หอมอร่อยนะครับยิ่งตอนโดนน้ำนี่ปุ๊บตีขึ้นจมูกเลยนะครับผมแม้เราจะขายเวย์นะครับแต่ผมก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของรสชาติมากๆนะครับผมอีกส่วนผสมหนึ่งเลยนะครับผมที่มีความสำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือตัวให้รสชาตินะครับหรือที่เราเรียกว่า flavoring นะครับผมเลือกใช้ flavoring ของบริษัทอันดับ1ของโลกนะครับอันดับ1ของโลกนี้วัดจากยอดขายนะครับผมเขาทำเรื่องสูตรส่วนผสมเนี่ยให้กับไก่ทอดชื่อดังนะครับที่เป็นตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษ3ตัวนะครับอะไร KF อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผมบริษัทแม่เขาอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีต้นกำเนิดมาช้านานมากนะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศคนในพิถีพิถันเรื่องของการพัฒนาสูตรการให้รสชาตินะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับโค้ชไมค์ของเราก็มาจากประเทศนะครับเวย์โปรตีนเนี่ยเป็นฟังชั่นอลฟู้ดนะครับดังนั้นเป้าหมายของฟิตเวย์คือต้องการทำฟังชั่นอลฟู้ดที่ฝังเข้าไปในไลฟ์สไตล์คนนะครับไม่ใช่อะไรที่แบบว่าต้องฝืนกินนะครับแต่สามารถกินได้เรื่อยๆกินได้ทุกวันนะครับจะได้สุขภาพระยะยาวแล้วก็ถึงเป้าหมายด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยเวย์เนี่ยหลายๆคนคิดว่าเป็นสารเคมีเป็นยาเร่งกล้ามนะครับแต่เวย์เป็นเพียงแค่โปรตีนที่อยู่ในนมนะครับโดยวิธีการผลิตคือเขาก็จะเอานมมานะครับกรองแป้งออกกรองน้ำตาลออกกรองไขมันออกพวกแป้งน้ำตาลไขมันพวกนั้นก็จะนำไปทำพวกเนยบ้างชีสบ้างแต่ว่าตัวเวย์เนี่ยก็จะสกัดออกมาเพียวๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำให้แห้งนะครับโดยหลักการง่ายๆอย่างนี้นะครับผมกระสอบ1เวย์โปรตีนเนี่ยอยู่มา25กิโลกว่าจะได้เวย์โปรตีน25กิโลในกระสอบหนึ่งครับต้องใช้นมโดยประมาณ 2,500 ลิตรนะครับผม 2,500 ลิตรเนี่ยกลมๆก็เท่ากับนมในเซเว่นนะครับประมาณ10,000 กล่องได้ครับก็มาเข้าสู่คำถามว่าเวย์มีกี่ประเภทนะครับเวย์นั้นแตกออกเป็นทั้งหมด3ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกเลยนะครับผมเราเรียกย่อว่า IWPC 80นะครับหรือ Whey Protein Concentrate 80 นี่คือเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับผมในโลกนี้ไม่มี100นะครับ80นี่เรียกว่าโคตรสูงแล้วเป็นเกรด Sport Nutrition นะครับสินค้าที่ใช้ IWPC 80ผลิตนะครับแบมแดงนะครับผมแล้วก็ Lean Whey Her นะครับอันต่อมานะครับเป็นสินค้าตัว Whey Protein Isolate Whey Protein Isolate จะดีเป็นเกรดที่พรีเมียมกว่า Concentrate ขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือน้ำตาลแล้วก็ไขมันจะน้อยกว่านะครับก็โปรตีนจะอยู่ประมาณ 90% มากกว่าตะกี้นี้ประมาณ 10% นะครับสินค้าที่เราใช้ Whey Protein Isolate เป็นส่วนผสมนะครับ BAMGO นะครับแล้วก็ ISOPRO นะครับส่วนตัวสุดท้ายเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวที่พรีเมียมที่สุดเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะแป้งต่ำน้ำตาลต่ำไขมันต่ำแล้วนะครับยังสามารถดูดซึมแล้วก็ย่อยได้ง่ายด้วยครับนั่นก็คือ Whey Protein Hydrolysate นะครับ Whey Protein Hydrolysate เนี่ยจะผ่านกระบวนการ filtration นะครับก็คือการกรองเอาแป้งน้ำตาลไขมันออกเหมือนกันแต่เพิ่มอีกสเต็ปหนึ่งนะครับก็คือผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าไฮโดรไลซิสนะครับเพื่อไปกัดสายพันธะของโปรตีนนะครับให้แตกออกมาเป็นเปปไทด์เพื่อให้ดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับยังเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราแพ้นมหรือแพ้เวย์เพราะปริมาณแลคโตสนี่เรียกว่าแทบจะเข้าใกล้ศูนย์เลยครับ
นะครับสินค้าที่เราผลิตก็อย่างเช่นตัวไฮโดรเวย์นะครับผมนอกจากนั้นนะครับเวย์โปรตีนแหล่งที่ฟิตเวย์เลือกนะครับผมยังมีซับแฟรคชั่นตัวหนึ่งที่สูงเป็นพิเศษนั่นก็คืออัลฟาแลคตาบูมินนะครับผมซึ่งอัลฟาแลคตาบูมินนั้นเป็นซับแฟรคชั่นที่มีส่วนความคล้ายกับนมแม่มากที่สุดนะครับมันก็มีความเป็นธรรมชาติที่ใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าเวย์ทั่วๆไปนะครับในหลักการผลิตนะครับวัตถุดิบเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดนะครับเพราะมันคือต้นน้ำนะครับถ้าเริ่มต้นผิดทุกอย่างหลังจากนั้นจะผิดตามนะครับผมแต่ว่าห้องลับนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่กุญแจความลับดอกแรกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีกุญแจความลับดอกที่2นะครับเป็นดอกที่จะทำให้สินค้าของเรานั้นคุณภาพดีกว่าดีที่สุดนะครับผมตามมาดูกันเลยครับตอนนี้เราก็อยู่กับทีมชิมของเรานะครับมีน้อง3คนนะครับน้องแพรอาดีน้องมิ้นนะครับเป็นรองหัวหน้า Customer Service นะครับแล้วก็พี่กุ้งนะครับของเรานะครับเป็นหัวหน้า Customer Service น้องกุ้งอายุงานกี่ปี6 ปีอันนี้อายุงานกี่ปีอันนี้อายุงานกี่ปีปีครึ่งแล้วก็ผมอายุงานอีกประมาณสัก17 ปีรวมกันนะครับตรงนี้ทั้งหมดก็คือเป็น27 ปีนะครับของการกินเวย์นะครับมาช่วยกันชิมนะครับผมเพราะว่าน้อง2 คนนี้ก็จะมีมาในมุมของลูกค้านะครับผมแล้วก็ของน้องแพรก็จะเป็นมุมของ RD นะครับส่วนผมก็มาเป็นตัวเสริมครับเวลาเราชิมเนี่ยนะครับเราจะมีทั้งชิมตอนที่พัฒนาสูตรใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะชิมเพื่อที่จะพัฒนาสินค้าที่เราขายอยู่ด้วยนะครับโดยสินค้าที่เราพัฒนาอยู่เช่นลูกค้าเนี่ยสมมุติว่ามีมากกว่า10 เสียงขึ้นไปนะครับบอกว่าเวรสนั้นรสนี้ละลายยากหรือเวรสนั้นหวานเกินไปจืดเกินไปเนี่ยเราก็จะเอามาทำการปรับนะครับปรับจนกว่ามันจะเป็นที่พอใจของลูกค้านอกจากนั้นเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่าบางครั้งที่เราต้องมีการปรับสูตรนะครับหรือลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไมรสชาติล็อตนี้ไม่เหมือนกับล็อตที่แล้วต้องบอกว่าเวเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรนะครับเขาจะมี variation หรือว่าความแปรปรวนของตัวเขานะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าเราให้เรานึกภาพถึงลูกแอปเปิลนะครับว่าลูกแอปเปิล2 ลูกเนี่ยนะครับบางทีหน้าตาของลูกเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับสีเนี่ยถ้าเทียบก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับต่อให้เราเอามาจากต้นเดียวกันนะครับที่ปลูกในอากาศเดียวกันปุ๋ยเดียวกันเก็บในเวลาเดียวกันนะครับถูกแพ็คโดยคนงานคนเดียวกันนะครับตรงนี้เป็น variation ของสินค้านะครับทางผมเองเนี่ยก็มีโจทย์ที่ว่าผมพยายามจะลดความผันผวนของรสชาติตรงนี้ลงนะครับเช่นสมมติยกตัวอย่างว่าเวตัวนี้มีรสนมหนักไปนิดนึงนะครับเราก็จะเติมความเป็นช็อกโกแลตเพิ่มเข้าไปหน่อยแล้วเวตัวนี้โอเคไม่ค่อยมีความเป็นนมเท่าไหร่เราก็ลดช็อกโกแลตลงได้อย่างนี้นะครับผมเพื่อให้รสชาติในทุกๆล็อตของเวเนี่ยมันเสมอกันให้มากที่สุดก็ในการพัฒนาสูตรนะครับผมก็เลขที่เราเขียนในบนเชคเกอร์นี่นะอย่างอันนี้91 92 93เนี่ยมันไม่ได้เป็นเลขที่เขียนไปเล่นๆนะครับมันคือเป็นสูตรที่93นะครับก็คือหมายถึงว่ากว่าสินค้าจะออกตัวนึงเนี่ยนะครับอย่างเช่นในตัวนี้รสกาแฟเนี่ยน้องแพรก็ต้องทำทั้งหมด93 สูตรนะครับ93 สูตรก็คือตัว A เป็นรสนี้ปริมาณความหวานเท่านี้ตัวนี้เป็นรสนี้ถามว่าเราทำมา93 สูตรแล้วเราเทียบกับอะไรนะครับหลักการแรกเลยคือเราจะไม่ได้เทียบกับเวนะครับแต่เราจะเทียบกับสินค้าเมนสตรีมสินค้าเมนสตรีมในที่นี้ที่เราเลือกมาก็คือเป็นคาเฟ่มอคค่าของ Starbucks นะครับแล้วก็เป็นคาเฟ่มอคค่าของ Amazon นะครับทำไมถึงเลือก Starbucks กับ Amazon เพราะ Starbucks กับ Amazon เป็นแบรนด์ที่คนรู้จักกันทั่วไปทุกคนเคยกินเคยชิมกันหมดนะครับถ้าเราเลือก Specialty Coffee หรือว่ากาแฟเฉพาะทางมากๆนะครับมันก็จะไม่เหมาะเพราะว่าคนที่กินกลุ่มนี้ก็คือจะมีน้อยนะครับฉะนั้นเราจะดูทั้งเรื่องของตัวความนิยมนะครับแล้วก็ความสามารถในการเข้าถึงด้วยนะครับเพื่อให้รสชาติเนี่ยออกมาถูกปากแล้วก็คีย์เวิร์ดเลยคือคุ้นเคยนะครับผมเพราะอะไรก็ตามที่คุ้นเคยเนี่ยเราก็จะสามารถperceive แล้วก็รับมันได้ง่ายกว่าอร่อยกว่าหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยเราจะพยายามแมทให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ด้วยความที่เขาไม่ใช่เวย์นึกออกไหมเขาเป็นกาแฟใส่นมใส่นู่นนี่นั่นเราก็จะก๊อปเขาได้ไม่เหมือนหรอกนะครับเราก็จะมาเทียบกับกลุ่มที่2ครับเพื่อถามตัวเราเองว่าเราทำได้ดีแล้วหรือยังอย่างแรกก่อนเลยครับไม่ต้องดูคนอื่นดูตัวเองก่อนนะครับโดยที่สูตรที่เราให้ผ่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น91 92 93เนี่ยจะต้องดีกว่าตัวเราเองเนี่ยอย่างน้อยคือ 80% นะครับโดยเราจะเรทออกมาเป็นคะแนนนะครับผมสมมุติว่าตัวเก่าเนี่ยได้20คะแนนนะครับ 80% เนี่ยก็คือว่าจะต้องได้อย่างน้อยอยู่ที่36คะแนนก็คือจาก20เนี่ยคะแนนต้องขึ้นเป็นอย่างน้อยเป็น36นะครับสูตรเราถึงจะผ่านหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปเทียบกับไดมาไทนะครับสินค้าที่ผมขายมานานมากนะครับแล้วก็มีคนลือว่าคาเฟ่มอคค่ายี่ห้อนี้อร่อยที่สุดแล้วนะครับ
เราก็ต้องชนะตัวนี้นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นคู่แข่งอีกคนหนึ่งนะครับเอาแบรนด์ออกนะครับขออนุญาตเอาแบรนด์ออกเพราะว่าผมไม่ได้ขายนะครับผมก็จะเทียบ3ตัวนี้ฉะนั้นต้องชนะตัวนี้ชนะตัวนี้แล้วก็ชนะตัวนี้ครับจากนั้นสูตรจึงจะผ่านครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการเทสภายในของเรานะครับไม่ว่าตัวเลขจะออกมายังไงก็ตามนะครับแต่เนื่องจากว่าก็คือคนภายในนะครับแล้วก็คนเทสมีแค่4คนด้วยนะครับนั่นก็คือว่าความคิดเห็นก็ยังไม่น่าเชื่อถือสำหรับภายในเนี่ยถือว่าผ่านแล้วนะครับแต่ก็จะต้องมีอีกสเต็ปหนึ่งก็คือเราจะต้องไปทำการทดลองนะครับกับลูกค้านะครับโดยใช้กลุ่มตัวอย่าง100คนนะครับแล้วเราก็จะทดลองที่ยิมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมารันวิธีการคำนวณแบบนี้เป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็จะดูว่าคะแนนที่เราได้เนี่ยนะครับใกล้เคียงกับที่เราประเมินกันภายในไหมนะครับถ้าเกิดสิ่งที่เราประเมินกันภายในกับสิ่งที่ลูกค้าบอกเรานะครับตัวเลข2ตัวเลขนี้ใกล้เคียงกันแมทกันนะครับสูตรนั้นก็จึงจะสามารถอนุมัติแล้วก็สามารถนำไปขายได้ครับเริ่มต้นนะครับเราจะดูวิธีการผสมก่อนนะครับก็คือจะชั่งผงนะครับดูระดับน้ำอุณหภูมิน้ำนะครับลำดับการใส่ของผงแล้วก็เชคเกอร์นะครับจะใช้เชคเกอร์ทรงเดียวกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะให้คะแนนแบบในคลิปนี้นะครับแต่ว่าก็จะไม่พูดกันนะครับหลังนั้นพอเราผสมได้ตัวอย่างมาแล้วก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนนะครับแบ่งออกเป็นรสชาติละลายกลิ่นสีฟองเท็กเจอร์นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่ถ่วงแตกต่างกันนะครับโดยให้เป็นหลักๆกับรสชาตินะครับผมจากนั้นก็จะมี4ตัวอย่าง4คนนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ2สูตรนี้มาเทียบกันในมิติต่างๆนะครับอย่างของผมเนี่ยสูตรใหม่เนี่ยเต็ม100นะผมให้คะแนนสูตรใหม่อยู่ที่88สูตรเก่าอยู่ที่25เทียบเป็นอัตราส่วนก็อยู่ประมาณ 250% นะครับบางคนก็ให้100 กว่าเปอร์เซ็นต์บ้าง 380% 244% บ้าง Golden Standard หรือว่าไกด์ไลน์เราเนี่ยคือเราอยากให้ดีกว่าอย่างน้อย 80% ในเวลาเดียวกันเราก็เทียบกับคู่แข่งเช่นเดียวกันนะครับถ้าดูตารางด้านล่างนี้นะครับตัวเราเองที่เป็นสูตรใหม่เนี่ยเทียบกับตัวเราเองสูตรเก่าเนี่ยเราดีขึ้นเฉลี่ยอยู่ประมาณ 217% ถ้าเทียบกับคู่แข่งอันแรกเราดีขึ้นประมาณ 150% ถ้าเทียบกับคู่แข่งคนที่2นะครับต้องบอกว่าเขาแข่งในตลาดระดับหนึ่งเลยก็เราก็ดีขึ้นกว่าเขาประมาณ 30% นะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็คือสูตรใหม่ที่เราพัฒนามาเนี่ยครับมันมีต้อง93ตัวอย่างแปลว่ามันทดลองอย่างเข้มข้นมากนะครับฉะนั้นค่าเฉลี่ยคะแนนเราเนี่ยก็เลยได้สูงที่สุดนะครับเพราะว่าเราตั้งใจทำจริงๆให้มันเหมือนคาเฟ่มอคค่ามากๆนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีรันค่า CB นะครับสูตรก็ตามนี้เลยนะครับส่วนเป็นมาตรฐานหารด้วยค่าเฉลี่ยนะครับผมเพื่อดูการกระจายตัวความคิดเห็นของคนนะครับยิ่งแคบยิ่งดีนะครับอันนี้ก็อ่านว่าคะแนนก็สูงที่สุดนะครับแล้วก็ความคิดเห็นของคน4คนนี้คำนวณออกมาก็ไปในทางเดียวกันจึงพบว่าสูตรใหม่นี้ขาดแน่นอนครับผมก็กุญแจ2ดอกที่ผมบอกว่าสำคัญมากๆนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่2จุดนะครับโดยแบ่งเป็นส่วนที่1ครับส่วนที่1เนี่ยเป็นเรื่องของทางด้านเทคนิคนะครับผมก็คือเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดเลือกกระบวนการที่ดีที่สุดสำหรับวัตถุดิบเรานะครับส่วนที่2ก็คือจิตวิญญาณของพนักงานนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้องเอาคุณภาพมาอันดับ1นะครับแล้วก็เอาเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยมาเป็นอันดับ2นะครับผมเพราะว่าเราทำสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยลูกค้าก็จะตอบแทนเราด้วยรายได้เองเมื่อมีรายได้ก็จะมีความยั่งยืนแล้วก็มีกำไรในระยะยาวนะครับผมแล้วก็ผมต้องการให้ความคลั่งเรื่องของคุณภาพผมเนี่ยส่งต่อให้กับทีมงานนะครับเพื่อให้ทีมงานทุกคนเนี่ยมีจิตวิญญาณเจ้าของเมื่อพนักงานทุกคนในบริษัทมีจิตวิญญาณเจ้าของนะครับแล้วก็อยากจะพัฒนาคุณภาพเมื่อนั้นแหละครับบริษัทนั้นจะเป็นบริษัทที่สุดยอดนะครับเพราะว่าความยากของการทำธุรกิจก็คือว่าจะทำยังไงให้คนทุกคนคิดเหมือนเจ้าของได้ 100% เพราะว่าเมื่อเราทุกคนเห็นภาพเดียวกันไปทางเดียวกันจริตแบบเดียวกันวัฒนธรรมองค์กรก็จะแข็งแรงนะครับแล้วเมื่อนั้นนะครับฟิตเวย์ก็จะเป็นบริษัทที่ดีกว่าดีที่สุดครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูมากระทั่งถึงท้ายคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับตอนต่อไปนะครับผมจะพาไปดูโรงงานในฟิตเวย์นะครับที่ลงทุนรวมมากกว่า100 ล้านบาทครับติดตามนะครับผมแล้วก็ยืนยันคำเดิมครับเพราะฟิตเวย์แม่งโคตรเถื่อนครับร้องไห้ไปหลายรอบ เพราะว่ามันยากจริงๆมันเหมือนกับว่าเราต้องพยายามแบบพัฒนาจุดให้มันดีขึ้นแล้วก็อยากจะปรับปรุงสิ่งที่แบบอาจจะแบบไม่ดีหรือว่าแบบเป็นจุดอ่อนของสินค้านั้นๆเนี่ยค่ะให้มันดีขึ้นกลายเป็นจุดแข็งแล้วก็อยากจะให้ทุกรสอ่ะมันรสชาติอร่อยก็เหมือนเดิมสม่ำเสมอตรงนี้คือคนนี้เขาเข้มงวดมากที่สุดก็คือว่านี่ครับก็คือในมุมลูกค้าที่ว่าจะต้องมาปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างกดดันนะคะก็เก่งๆทำตัวไม่ค่อยถูกว่าปกติก็ไม่ค่อยเจอผู้บริหารลงมาร่วมชิมกับพนักงานอะไรเงี้ยค่ะแต่หลังก็รู้สึกว่าโอเคดีเหมือนกันเพราะเราก็ได้รู้มุมมองของเขาแบบมองปัญหาตรงนี้ยังไงแล้วก็เราเองก็ทำงาน CX ก็รู้ในมุมปัญหาของลูกค้าค่ะก็นำเอา
เหมือนฟีดแบ็กจากหลาย ๆ ทางมารวมกันแล้วก็ช่วยฟีดแบ็กให้ทางอาดีเขาพัฒนาสินค้าให้ตรงตามความคาดหวังลูกค้ามากที่สุดนะคะคิดว่าเป็นรสช็อกโกแลตค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นสูตรแรกที่เราเริ่มมีการปรับสูตร แล้วก็เป็นรสที่คนคุ้นเคยเป็นรสที่ขายดีอะค่ะ รสที่ผ่านยากที่สุดคิดว่าเป็นรสช็อกโกแลตครับเพราะว่ารสเนี้ยเป็นรสเบสิกก็จริงครับแต่การชิมกว่าจะผ่านหรือปรับสูตรใหม่ที่อร่อยขึ้นกว่าเดิมนี่คือแบบผ่านเป็นร้อยสูตรเป็นร้อยสูตรเลยครับ รสที่ผ่านยากที่สุดก็คือรสช็อกโกแลตค่ะ ชอบรสแดมมาเมรสส้มค่ะ ส่วนรสที่ชอบมากที่สุดก็คือจะเป็นรสคาเฟ่มอคค่า ส่วนตัวชอบเป็นรสส้มค่ะ ครับก็เห็นด้วยครับเพราะว่าในส่วนนี้ก็คือเราจะมีการเลือกสินค้าครับที่คิดว่าโอเคหรือใช่แล้วในตลาด จากนั้นก็จะมีชิมเทียบในส่วนของคู่แข่งอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็จากนั้นในส่วนของตัวเกณฑ์คะแนนเนี่ยก็จะอิงจากที่ลูกค้าฟีดแบ็กเข้ามาครับโดยเวทน้ำหนักตามปัญหาของลูกค้าที่แจ้งเข้ามาครับ แต่ละคนก็จะมีมาตรฐานของตัวเองเราก็มีมาตรฐานมีตัวยึดไปเลยว่าเราเทียบกับตัวนี้แล้วก็ตั้งเกณฑ์ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดที่ค่อนข้างแม่นยำ คุณเอนนี่ค่อนข้างเข้มงวดมากเลยค่ะ ทุกสูตรก็คือทำมาแบบ คือจุดประสงค์คือเพื่อให้ลูกค้าได้กินเวย์ที่อร่อยและก็คือปริมาณโปรตีนหรือสารสกัดตรงฉลากที่สุด ก็แอบมีเสียใจนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบต่างกันได้รสนิยมแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เราก็พยายามเก็บฟีดแบ็กที่ลูกค้าแจ้งมาว่าไม่ชอบตรงไหนเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงให้แบบถูกใจลูกค้าหลายๆคนนะคะจะร้องไห้ ถึงสั่นด้วย จะร้องไห้ไปเลย รู้สึกมีความสุขมากค่ะ แล้วก็เวลาที่เราเสียใจหรือเหมือนเราท้ออ่ะเราก็จะพยายามไปหาคอมเมนต์จากลูกค้าเนี่ยค่ะที่แบบเป็นกำลังใจให้รู้สึกมันดีขึ้น ให้กลับมาทำงานอันนี้ได้เหมือนเดิม